โอเคหลังเกมนะครับที่แอนฟอร์ดโรบินสันนะครับบุกมาชนะการท่าเรือปีไป2-1นะครับผมอยู่กับเฮดโค้ชของทางแอนฟอร์ดโรบินสันนะครับโค้ชมิเชลครับโค้ชพูดถึงเกมนี้หน่อยครับก็ดีใจที่ทำเก็บแต้ม3 แต้มวันนี้น้องเต็มที่เราขอบคุณทุกคนที่ใส่เต็มที่วันนี้เรื่องโอกาสเราดูว่ายังไม่ได้เราต้องทำให้ดีมากกว่านี้เพราะว่าเราได้โอกาสทำประตูหลายครั้งแต่เราไม่ได้ทำแล้วก็คู่ต่อสู้มีด้วยโชคดีวันนี้ประตูเราเสียประมาณ2-3 ลูกที่สามารถเข้าก็ขอบคุณพระเยซูที่ให้เราให้เด็กมีความมั่นใจแล้วก็สู้เต็มที่นะอากาศดีด้วยเวลาเล่นประมาณช่วงเวลานี้ก็เด็กใส่เต็มที่แล้วไม่เหนื่อยครับไปทำอะไรมาในเล็ก2ที่เก็บแต้มได้เยอะมากเลยผลงานดีมากได้เรา โอเคผมเชื่อว่าทุกแมตช์เราทำให้เด็กมีประสบการณ์ได้ความรู้ดีขึ้นแล้วก็ความมั่นใจด้วยเวลาฟุตบอลอาชีพเวลาชนะ1 แมตช์ก็สามารถชนะ2 แมตช์3 แมตช์เรื่อยๆแต่ถ้าแพ้ก็ไม่มีความมั่นใจด้วยแต่ก่อนนี้โอเคเด็กชนะ2-3 แมตช์ติดกันแล้วก็ความมั่นใจดีขึ้นน่าจะตามต่อครับผมมองผลงานดีอย่างนี้มองเป้าหมายว่าจบฤดูกาลนี้จะให้ทีมไปอยู่ระดับไหนประมาณ7-6ก็ได้ปีน่าจะประมาณกลางๆแบบนี้ก็ดีครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ